ทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณตอนที่2เจ้าสาวถูกตัดหัวได้อย่างไรเจ้าสาวถูกฆ่าอะไรเนี่ยย่าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ นี่เรื่องอะไรกันเนี่ย ไปฟัง พวกเจ้าพาผู้หญิงผู้เฒ่ากลับไปพักก่อน ช้าๆหน่อย เสี่ยวโหรไม่มีทางเหตุใดจะเป็นเช่นนี้ตอนนั้นยังคุยกับเจ้าอยู่เลยอะเหตุใดจะเป็นเช่นนี้เป็นเจ้าตลอดทางวันนี้เจ้าเป็นคนต่างแท้ผู้เดียวจะเป็นคนฆ่าเสี่ยวโหรเหลวไหลข้ามารับเจ้าสาวตามคำสั่งเพื่อให้เกียรติจวนซ่งกัวกงข้าเคยเห็นเจ้าสาวที่ไหนกัน คุณหนูพวกเรารีบไปกันเถอะดูก่อน เจ้าเป็นคนมาส่งเจ้าสาวจะยังมีหน้ามาถามข้าอีกอยู่ดีๆเจ้าสาวตายในเกี้ยวเจ้ามาส่งเจ้าสาวหรือมาส่งความตายข้ากับซ่งโหรโตมาด้วยกันข้าจะทำร้ายนางได้ยังไงต้องเป็นเพราะตระกูลเย่ของเจ้าไม่พอใจจึงฆ่าน้องสาวข้าระบายความโกรธข้าไม่พอใจตรงไหนถ้าข้าไม่พอใจไหนเลยจะออกจากเมืองไปรับเจ้าสาวด้วยตัวเองพอแล้วไปฟังให้องครักษ์เกราะดำและองครักษ์โจรอันหยางโหเฝ้าที่เนี่ยไว้ห้ามผู้ใดแตะต้องครับเสี่ยวโหรยังไม่ได้แต่งเข้าจวนเรื่องงานศพควรให้จวนซ่งกัวกงตัดสินใจข้าจะพานางกลับเมืองหลวงทหารรองนายกองเว้ยคุณหนูซ่งเป็นชายาของซื่อจือวันที่ฝ่าบาทพระราชทานสมรสจวนอันหยางโหจะทวงความยุติธรรมให้เองทุกคนที่มาส่งเจ้าสาวรั้งอยู่ก่อนผู้ที่ยังไม่ตรวจสอบห้ามออกจากจวนอันหยางโหกล้าเหรบนโลกนี้ไม่มีเรื่องใดที่ข้าเย็นฉือไม่กล้าพาตัวไปเจ้าสาวเสียชีวิตระหว่างส่งตัวคนส่งตัวเจ้าสาวน่าสงสัยที่สุดแม่ทัพน้อยผู้นี้ฉลาดอย่างที่คิดคุณหนูรีบไปเถอะประเดี๋ยวถ้าถูกจับได้จะยุ่งยากเอานี่อาจเป็นโอกาสให้ข้าแก้สถานการณ์เสี่ยวโหรเป็นข้าที่ไร้ประโยชน์ข้าปกป้องเจ้าไม่ได้แม้แต่จะพาเจ้ากลับบ้านยังทำไม่ได้หากรู้แต่แรกว่าจะเกิดเรื่องร้ายเช่นนี้คงไม่บังคับให้เจ้ามาเจี๋ยมาดูท่านย่าของเจ้าก่อนนางเนี่ยต้องเป็นห่วงเจ้ามากแน่ท่านพ่อข้าไม่ได้ทำจริงๆนะข้าว่าเจ้าถูกใส่ร้ายก่อนที่จะหลุดพ้นจากข้อสงสัยเพื่อปกป้องชื่อเสียงของโจรให้เจ้าพักอยู่ที่โจร2-3 วันอย่าออกไปข้างนอกท่านพ่อเกิดอะไรขึ้นกันแน่แขกเรืออยากกลับก็ไม่กล้ากลับต่างก็ซักถามไปทั่วพวกเจ้าเตรียมรถม้าส่งแขกทุกคนออกทางประตูตะวันตกบอกเพียงว่าวันนี้มีเหตุฉุกเฉินวันหลังจวนอันหยางโหจะไปขอโทษที่จวนเจ้าค่ะเจ้าเมืองหัวเจ้าสาวคือชายาซื่อจือที่ฝ่าบาทพระราชทานเสียชีวิตกระทันหันเช่นนี้น่าปวดใจยิ่งนักเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโห2 ตระกูลรบกวนเจ้าเมืองหัวเป็นธุระรีบสืบหาฆาตกรตัวจริงท่านโหวางใจได้ข้าน้อยจะสืบความจริงให้กระจ่าง
รองในกองเว่ยโปรดสงบสติอารมณ์ อีกประเดี๋ยวต้องร่วมมือตรวจสอบกับทางการนะ ท่านเจ้าเมือง ท่านเห็นข้าเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอ ไม่ใช่ขอ คณะ รับ บัญชาจากซ่งกัวกง มาส่งเสี่ยวโหลไกลถึงพันลี้นางเดินทางมาอย่างปลอดภัย เหตุใดพอถึงจิงโจวกลับเสียชีวิตเล่า เห็นชัดว่าตระกูลเย่มีเจตนาปองร้าย หรือว่าท่านเจ้าเมืองไม่ควรให้คำอธิบายกับข้าเหรอ รองในกองเว่ยเข้าใจผิดแล้วข้าน้อยย่อมจัดการอย่างยุติธรรมสืบหาความจริงให้กระจ่าง ท่านเจ้าเมือง ตรวจสอบคนส่งตัวเจ้าสาว ห้ามตกหล่นแม้แต่คนเดียว ขอรับ เชิญรองในกองเว่ยกลับตัวไปพักก่อนเถิด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลัวมากเลยเป็นแบบ คนส่งตัวเจ้าสาวทั้งหมดลุกขึ้น ไปกับข้า วิวาทแท้ๆน่าเลยศพไปแล้วเราไม่รู้เรื่องเลยนะ กลัวจริง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว ๆเร็วๆรีบไปเถอะรีบไปเร็วๆอย่าไปดู ซื่อจือ มาได้จังหวะพอดี เกี่ยวมงคลกับศพไม่ควรอยู่ตรงนี้นาน โปรดเตรียมการตรวจสอบโดยเร็ว ซื่อจือข้าน้อยเตรียมการเรื่องตรวจสอบแล้วเรื่องด่วนตอนนี้คือ ตรวจสอบผู้ต้องสงสัย รบกวนซื่อจือเฝ้าตรงนี้สักประเดี๋ยว ท่านเจ้าเมืองผู้นี้เหตุใดไม่ตรวจสอบเกี่ยวมงคลกับศพก่อน หากหลักฐานถูกทำลาย เขาก็ไม่อาจปัดความรับผิดชอบ โง่เขลาจริงๆ คุณหนูท่านอย่ายุ่งเรื่องนี้เลย หากพระปิตุชารู้ว่าท่านเป็นสตรีแต่กลับชันสูตรศพรังเกียจท่านขึ้นมาจะทำอย่างไรหรือจะไม่มีคนหนุนหลังนะเจ้าค่ะไม่มีหรอก หากไขคดีนี้ได้ ก็จะเป็นผลดีต่อข้าและจวนอันหยางโจอย่าห่วงใช่ นายท่าน ไปเฟิงแบ่งเวรลาดตระเวน ทุกคนที่อยู่รอบกำแพงและเกี่ยวมงคล ไม่ว่าหยุดพัก สอบถามหรือสอดแนม ไล่ออกไปให้หมด แต่ห้ามทำร้าย ขอรับล้อมที่นี่เอาไว้ องครักษ์เกราะดำฟังคำสั่ง หันหลังให้เกี่ยวมงคล ขอรับ น่าแปลก หากเจ้าสาวถูกตัดหัวหนีเกี้ยว เลือดต้องกระฉูดออกมา รอยเลือดควรพุ่งขึ้นด้านบน แต่รอยเลือดบนหลังคากับผ้าม่านที่ปิดหน้าต่างทั้งสี่ทิศหยดเลือดมีปลายแหลม ยาวเหมือนถูกสะบัด รอยเลือดบนปกคอเสื้อก็ไม่ถูก หากถูกฆ่าบั่นคอเหตุใดมีรอยเลือดน้อยเช่นนี้เปื้อนแค่ตรงคอเสื้อ ใช่แล้วเกี่ยวมงคลไม่ใช่ที่เกิดเหตุ เกรงว่าจะถูกจัดฉาก พวกเจ้าส่งศพไปที่โรงเก็บศพก่อน จากนั้นหามเกี้ยวไปที่ว่าการ ไม่ได้ คุณหนูเก้าตระกูลฉินนายอยู่ที่นี่ได้อย่างไร พี่ใหญ่ทุกท่าน ตอนนี้แต่ต้องศพกับเกี้ยวมงคลไม่ได้ ต้องรอตรวจสอบก่อนถึงค่อยเคลื่อนย้าย ทางการทำคดี เจ้าเป็นเพียงสตรี อย่ามาโวยวาย รีบออกไปสิ หากยังไม่ได้ตรวจสอบ แต่เคลื่อนย้ายศพและเกี้ยวมงคล หลักฐานอาจถูกทำลาย ไม่ทราบว่าพวกท่านยินดีรับผิดชอบหรือไม่ คุณหนูเก้าตระกูลฉิน เจ้าเป็นสตรีในห้องหับ ไม่รู้หรือว่าควรนอบน้อมสงบเสงี่ยม ชี้นิ้วสั่งขุนนางต่อหน้าผู้คน ไม่กลัวถูกหัวเราะเยาะหรือยังไง คิดไม่ถึงว่าคุณชายฮั่วจะรู้จักคำสอนสตรีมิน่าเล่าเรียนรู้จากท่านเจ้าเมืองมาตั้งนานกลับไม่รู้ความสำคัญของการตรวจสอบ ที่แท้ก็สั่งสอนตามความสนใจเลี้ยงคุณชายเหมือนบุตรสาวนี่เอง เจ้า ใครหัวเราะ ใครหัวเราะ ห้ามหัวเราะ ข้าไม่ได้หัวเราะ ปากให้ นะ หมด อุ๊ย
ฉินเก้าข้ารู้ว่า เจ้ายังขุนเคืองตระกูลข้าเพราะเรื่องถอนมั่นจนถึงตอนนี้ แต่เจ้ายิ่งต่อแย่ข้าเช่นนี้ข้ายิ่งไม่มีทางกลับไป เจ้าตัดใจเสียเถอะ ได้ยินคุณชายหัวพูดเช่นนี้ข้าก็วางใจแล้ว โชคดีที่คุณชายไม่ยอมกลับมามิเช่นนั้นคงไม่กล้าสู้หน้าบิดา ไป เจ้าก ลับไปเลยเหรอเมื่อครู่นางพบอะไรกันแน่ ยืนนิ่งอยู่ทำไมฮะเกวียนล่ะรีบขนของพวกนี้ออกไปเร็วเข้า ไม่มีคำสั่งแม่ทัพน้อย ผู้ใดก็ห้ามเข้าใกล้ ข้า ไม่เป็นไร คุณชายหัว ข้าน้อยหัวนิ่งคารวะซื่อจือ คุณชายหัวคือคนที่ใต้เท้าหัวส่งมาอย่างนั้นเหรอ ท่านพ่อเพียงสั่งให้ข้านำเกี้ยวและศพกลับไป ที่ว่าการและโรงเก็บศพ มีเพียงขุนนางและผู้ชันสูตรที่จะตรวจสอบ ที่เมืองของพวกเจ้า ตรวจสอบเช่นนี้เหรอ ที่ข้าน้อยเห็นล้วนเป็นเช่นนั้น เช่นนั้นหากคำให้การและการตรวจสอบไม่ตรงกัน แหมแน่นอนว่าต้องยึดคำให้การเป็นหลักการตรวจสอบ ไหนเลยจะรับประกันความแม่นยำได้ องครักษ์เกราะดำจะคุ้มกันพวกเจ้าไปส่ง ระหว่างทางต้องระวังให้ดี ห้ามทำสิ่งใดสูญหายหรือตกหล่น พวกเจ้าอยู่ที่นั่น จนกว่าจะปิดคดี ขอรับ คุณหนู ท่านอย่าเข้าไปยุ่งคดีนั้นดีกว่า โชคดีที่คืนนี้พวกองครักษ์กร่อดำไม่พบพวกเรา ถ้าพวกเราถูกจับ เรารู้ตัวตนที่แท้จริงของท่านจะทำเช่นไรนี่เมื่อท่านช่วยพระปิตุฉาไว้ พวกเราไปขอร้องให้นางส่งพวกเราไปเมืองหลวงก็ได้ ท่านพ่อชื่อเสียงมีมนทินข้าก็ไร้ญาติขาดมิตร แม้แต่ความจริงยังไม่อาจรู้ จะพูดถึงเรื่องล้างมนทินได้อย่างไร แต่ท่านมีวิชาแพทย์นี่ ขอเพียงพวกเราไปเมืองหลวงช่วยผู้สูงสั่งอีกหลายคน มี จะได้ ผู้ เขา สู สาง ศัก มาร ดิ์ ถ ที่โรคกำเริบอยู่ริมทางมากมายที่ไหนกัน นับแต่รู้ว่าท่านพ่อถูกใส่ร้าย กระทั่งวันนี้ ถึงเข้าใจว่าตัวเองควรทำอย่างไรข้าจะทำให้พระปิตุฉาเชื่อในฝีมือการชันสูตร เหมือนที่เชื่อในฝีมือการรักษา แนะนำข้าไปเป็นขุนนางที่ปรึกษาในเมืองหลวง แต่ท่านเป็นสตรีนะ จะเชิญสตรีมาเป็นที่ปรึกษาได้อย่างไร สตรีแล้วอย่างไรข้าจะเป็นผู้ชันสูตรหญิง ที่ทำให้บุรุษใต้ล่ารู้สึกด้อยกว่า แต่ว่า คดีเจ้าสาวไร้หัวนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลโห เราล่วงเกินใครไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าหากซ่งกัวกง หรือว่าเจ้าเมืองหัวไม่พอใจกับการตรวจสอบของท่าน ข้าไม่ต้องการให้ทุกคนพอใจ เรื่องการลงทันยิ่งไม่สามารถห้ามได้ข้าแค่ทำให้พระปิตุฉาเชื่อใจ ในเมื่อท่านพ่อสอนข้าเรื่องการตรวจสอบข้าก็จะพึ่งความสามารถของตนล้างมลทินให้ท่านพ่อท่านแม่ ให้คนที่ฆ่าพวกเขา และอารองฉินได้รับโทษตามกฎหมาย ใครให้โอกาสนี้กับข้าได้ข้าก็จะทำให้คนนั้น ข้าแล้วแต่คุณหนู ท่านไม่กลัวข้าก็ไม่กลัว ว่าอย่างไร ชินหวานคือบุตรสาวบ้านรองตระกูลฉินจริงเหรอ จริงขอรับ รายงานจากสายข่าวบ้านรองฉินเหลืองมีฉินหวานเป็นบุตรสาวคนเดียว เกิดมาก็ร่างกายอ่อนแอหลังเสียมารดา ก็ถูกส่งไปรักษาตัวเพิ่งหายดีกลับบ้านเกิดเมื่อปีก่อน ประวัติชัดเจนไม่ผิดแปลก หุบเขาราชาโอสถให้ชาวบ้านอยู่รักษา ห้ามเผยแพร่ข้อมูล สายของเรายังเข้าไปไม่ได้ เหตุใดนางถึงอยู่ได้นานล่ะ เห็นบอกว่าชีวิตนี้ฉินเหลียง ไม่คิดจะเป็นขุนนางหลงไหลในวิชาแพทย์ ทั้งยังส่งยาไปบ่อยครั้งได้ใช้ยาหมอทรงธรรมในหมู่ชาวบ้านเป็นสหายกับราชาโอสถซุนซี บุตรสาวของสหายสนิทย่อมสามารถพำนักได้ นึกไม่ถึงเลยว่าจวนยงโหผู้ทะเยอทะยาน น้องชายกลับเห็นเงินทองเป็นของไร้ค่า แม้จวนจงยงโหจะยังไม่แบ่งตระกูล แต่ฉินเหลียงไม่ได้สนิทกับอีกสองบ้าน ฉินอันที่เกิดจากหูหยินรองจะสนิทกับจงยงโหมากก แล้ ว่า วฉินเหลียงเล่า ได้ความว่าอย่างไร เส้นทางมาที่นี่ไม่ได้มีทางเดียว เรากำลังสืบร่องรอยของเซินอี้หากแยกย้ายกำลังคนใหม่ข้าน้อยเกรงจะกระทบความคืบหน้าของคดี บัดนี้มีเพียงเซินอี้ที่พิสูจน์ได้ว่าเสด็จพี่จิ้นไม่ได้ฆ่าพระสนมจินข้าไม่เชื่อว่าคนอย่างเขาจะทำเรื่องโง่งมอย่างการหนี ทุ่มกำลังตามหาเบาะแส อยู่ต้องเห็นคนหากตายต้องเห็นศพ ส่วนฉินหวานผู้นี้ข้าจะสืบด้วยตัวเอง คุณหูเก้าตระกูลฉินผู้นี้เป็นผู้ที่มีพระคุณเหตุใดต้องตรวจสอบด้วย เพื่อใช้ประโยชน์ หากนางบริสุทธิ์ต้องกลายเป็นกำลังสำคัญช่วยข้าสืบคดีได้แน่แต่เจ้าเชื่อได้เลย
หญิงกำพร้าในหุบเขานำศพกลับบ้านเกิดได้ไกลถึงพันลี้อาศัยผู้อื่นไม่สนเรื่องรักเรื่องชัง เมื่อครู่นางใส่ใจสังเกตศพสตรี เกรงว่าจะมีเจตนาอื่น หากจะใช้นางข้าจำเป็นต้องป้องกัน เช่นนั้นตกลงท่านจะใช้นางหรือป้องกันนาง เจ้าจะสนใจอะไรมากมาย เจ้าสนใจนางเหรอ ไม่สตรีที่เลือกศพเนี่ยเหมือนเลือกเนื้อข้าไม่มีปัญญารับมือหรอก ขอรายงานทหาร ขอรับ พี่หญิงห้าพี่หญิงหก เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้หรือว่าคนอื่นเห็นเจ้าจะโชคร้าย โชคร้ายที่พี่หญิงพูดถึงคืออะไร น้องหญิงเก้าแม้น้องหญิงหกจะเป็นลูกอนุแต่ก็เป็นพี่สาวของเจ้า เจ้าพูดกับพี่สาวเช่นนี้เหรอข้าเคารพคนที่ควรไม่เกี่ยวกับการเป็นอนุ เจ้าอย่าแกล้งโง่หน่อยเลย เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าเดิมทีหัวหูหยินชอบพี่หญิงห้าที่สุด หากไม่ใช่พระเจ้ากลับมาก็ทำให้นางไม่พอใจ จนโวยวายให้ถอนมั่นต่อหน้าทุกคน ตอนนี้งานแต่งของพี่หญิงห้ากับพี่หัวต้องเป็นโมฆะเจ้าทำบุตรีจนตระกูลฉินขายหน้าหมดแล้ว พี่หญิงหกอย่าพูดคำพูดเชิงแต่งงาน แทนพี่น้องอีก เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเข้า จะคิดว่าบุตรสาวตระกูลฉินชอบแย่งคู่มั่นผู้อื่น ไม่ให้เกียรติตัวเอง เจ้าว่าใครไม่ให้เกียรติตัวเอง ฉินเก้า เจ้าอย่าคิดว่าเจ้ามีพระปิตุฉาหนุนหลังแล้วจะทำอะไรก็ได้นะ หญิงชราที่ป่วยหนักโรครุมเร้าจะเป็นที่พึ่งให้เจ้าได้อีกกี่วันรอพระปิตุฉาวายชีวาข้าว่าเจ้าอาจใครบังอาจมาพูดจาเหลวไหลอยู่ตรงนี้ คือนาง ตบปาก กวาดตาไปทั่วต้าโจมีใครกล้าไปเคารพท่านย่าข้าบ้าง เจ้านับเป็นตัวอะไรกลางวันแสกๆถึงกล้าสาบแช่งท่านย่าข้าข้าน้อยไม่กล้าข้าน้อยเพียงแค่ใจร้อนพูดผิดไปในเมื่อไม่สันทัดพูดจาจะมีลิ้นไว้ทำไม แต่ลิ้นนางซะท่านหญิงไว้ชีวิตด้วยข้าน้อยไม่กล้าทำอีกแล้วท่านย่าท่านช่วยข้าด้วย วอนท่านหญิงหยงหมิงโปรดระงับโทสะต้องโทษที่ข้าสั่งสอนไม่ดี ถึงได้มีหลานสาวเนรคุณเช่นนี้ได้ วอนท่านหญิง เห็นแก่ที่นางยังเยาว์ไม่รู้ความไว้ชีวิตนางสักครั้งข้าจะลงโทษนางตามกฎตระกูลอย่างเคร่งครัด เพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูวอนท่านหญิงเมตตาด้วย ตามกฎของตระกูลฉินควรจัดการเช่นใด อกตันยูไม่เคารพบรรพบุรุษ โบย80 ไม้ กักบริเวณ2 เดือน 80 ไม้เยอะเกินไปจะตายเอาได้20แล้วกัน ขอบคุณท่านหญิงที่เมตตา ลากออกไป ท่านแม่ช่วยข้าด้วยพี่หญิงห้าช่วยพูดให้ข้าด้วยเถอะท่านแม่พี่หญิงห้าท่านแม่ท่านแม่ ขอบคุณท่านท่านย่าอย่างรอจะไปรักษาที่จวนนะนี่เสียเวลาแล้วพวกเรารีบไปกันเถอะท่านแม่ไปเห็นได้ท่านย่าถึงหลับลึกเช่นนี้คงไม่มีเรื่องอะไรใช่หรือไม่ หลับลึกหลังฝังเข็ม ช่วยให้ลมปราณฟื้นตัว แต่เป็นการรักษาปลายเหตุ เจ้าบอกว่าขอเพียงท่านย่าผ่านวิกฤต7 วันไปได้อาการก็จะไม่วิกฤตแล้วไม่ใช่เหรอ พระปิตุฉามีลมร้ายเข้าตับ อีกทั้งเพราะคดีฆาตกรรม ยังหวาดผวาทำให้เลือดลมยุ่งเหยิง ลมร้ายซึมลึก ท่านย่าแทบไม่ได้นอนทั้งคืนประเดี๋ยวก็สงสารที่ซ่งโหรตายอย่างอนาถประเดี๋ยวก็กังวลว่าซ่งกัวคงจะก่อเรื่องแว้งกันหมายเอาชีวิตท่านพี่ ทั้งยังกระทบชื่อเสียงจวนอันหยางโหอีกฟ้ายังไม่สว่างก็ล้มพับไปแล้ว
ใจเป็นนายของความคิด หากไม่กำจัดปมในใจพระปิตุชา เป็นเช่นนี้ต่อไป เกรงว่าจะรักษายาก แต่เจ้าเมืองหัวเพิ่งรับคดีฆาตกรรมไป เร็วแค่ไหนก็ต้องใช้เวลาเดือนกว่าถึงจะรู้ สุขภาพท่านย่าจะทนไหวได้อย่างไรนี่เจ้าทำอะไรรีบลุกขึ้น เรียนท่านหญิง นอกจากวิชาข้าชอบ เป็นไงจ๊ะใจเนี่ย พี่เจต โตขนาดนี้ยังเดินดีๆไม่เป็นอีก ที่ไหนกันเล่า ข้าน้อยคารวะซื่อจือ คุณหนูก้าวชำนาญการตรวจสอบ ไม่ทราบว่าเทียบกับฝีมือการรักษาได้หรือไม่ ข้าน้อยไม่เคยเปรียบเทียบ ไม่รู้ว่าเก่งอย่างไหนมากกว่า ในเมื่อไม่รู้ระดับความสามารถ แล้วข้าจะมอบหมายคดีเจ้าสาวให้ได้อย่างไรกันล่ะ หนึ่งเพราะจิตใจผู้เป็นหมอ พระปิตุฉาล้มป่วย ข้าก็อยากให้นางสบายใจ สองเพราะความต้องการส่วนตัว เทียบกับหมอเทวดาน้อย ข้าอยากชนสูตรมากกว่า ครั้งนี้เป็นโอกาสเริ่มอาชีพที่หาได้ยาก เมื่อเทียบกับโรคทางกาย เจ้าอยากรักษาโรคทางใจมากกว่า ข้าแค่รู้สึกว่าประโยคที่เจ้าพูดนั้นยอดเยี่ยมยิ่ง ถึงได้พูดให้พี่เจตฟังนะ ใช่ หมอช่วยได้เพียงร่างกาย แต่วิชาชันสูตรสามารถกำจัดคนชั่ว เรียกสติผู้เลอะเลือน เพราะคำพูดนี้ของเจ้า ข้าจะช่วยเจ้า แต่เมื่อเจ้าต้องแสดงฝีมือ อย่าทำให้ข้าขายหน้า พี่เจตข้าเป็นคนเช่นนี้แหละ พูดจาดีๆไม่ค่อยเป็น ไปเถอะ ไม่ถือสาเขาหรอก ข้าน้อยคารวะซื่อจือคารวะท่านหญิงหยงหนิง ไม่ต้องมากพิธี แม่นางผู้นี้เหมือนเคยเจอเมื่อวานนี้ นี่คือคุณหนูก้าวแห่งโจรตระกูลชิน ชินวาน อ๋อ ข้าน้อยคารวะใต้เท้าหัว ที่แท้ก็คุณหนูก้าวแห่งโจรตระกูลฉินนี่เอง คุณหนูก้าวพอจะมีความรู้เกี่ยวกับคดีเจ้าสาว หวังว่าจะช่วยท่านเจ้าเมืองได้อีกแรง คุณหนูก้าวในเมื่อได้พบแล้ว พูดเข้าประเด็นเลยเถิดย่วยหนิง พบศีรษะของผู้ตายหรือยัง ยังหาไม่พบ ได้ตรวจสอบเกี้ยวแล้วหรือยัง ข้าส่งคนไปค้นทั้งด้านในและด้านนอกถึง3 รอบ ถึงขั้นหรือเกี่ยวมงคลออก ก็ไม่พบร่องรอยของศีรษะเลย ใต้เท้าหัว อนุญาตให้ข้าน้อยดูผลชนสูตรได้หรือไม่ ผลชนสูตรเป็นเอกสารทางการ ไม่ใช่ใครอยากอ่านก็อ่านได้ ไม่เป็นไร ให้นางดูเถอะ ขอรับ ใน
ในเอกสารชันสูตรนี้เหตุใดไม่มีบันทึกการชันสูตร เมื่อหากะโหลกศีรษะไม่พบเหตุใดจึงมั่นใจว่าผู้ตายคือเจ้าสาวซ่งโหร ฮะ เจ้าสาวไม่ใช่ซ่งโหรแล้วจะเป็นผู้ใดล่ะ เขาอาจไม่อยากให้บุตรสาวแต่งงาน จึงส่งคนอื่นมาแต่งแทน บางทีฆาตกรอาจอยากตบตาผู้คนจึงส่งศพสตรีไร้หัวมา ตอนนี้ไม่มีหลักฐานว่าผู้ตายคือบุตรีแห่งจวนซ่งกัวกงซ่งโหร รองในกองเว่ยที่มาส่งตัวเจ้าสาวยืน แล้ว ยั เรา น ในก แล้ อง ว เว่ยมั่นใจได้อย่างไร ฮะจะมีข้อผิดพลาดได้อย่างไร ก่อนจับตัวฆาตกร คนส่งตัวเจ้าสาวทุกคนที่เกี่ยวข้องล้วนน่าสงสัยทั้งสิ้นคำให้การล้วนเชื่อถือไม่ได้ เพื่อยืนยันตัวตนของผู้ตาย ขอให้ไต้เท้าหัวตรวจสอบศพโดยเร็ว สามัญชนยังไม่ยอมให้ทำลายศพนับประษาอะไรกับผู้ตายสูงศักดิ์จะยอมให้ผู้ชนสูตรดูหมิ่นได้อย่างไรกัน แม้ผู้ชันสูตรเป็นทาสแต่การตรวจสอบสามารถกำหนดโทษได้ ต้องสืบความจริงให้กระจ่างไต้เท้าตัดสินคดีสับเท่า ไม่กลัวว่าจะผิดพลาดจนไม่ชอบธรรมเหรอ นี่เจ้าผู้จาเหลวไหลชัดซื่อจือข้าน้อยได้เป็นขุนนางมาหลายปี ไม่เคยตัดสินคดีไม่ชอบทำสักครั้ง เจ้าเมืองหัวคิดมาก นางไม่ได้หมายความเช่นนั้น ข้าน้อยหมายความเช่นนั้นจริง ไม่ต้องแก้ตัวให้ข้า เรื่องการตัดสินโทษ จะให้สตรีในห้องหับมาพูดเหลวไหลได้อย่างไร คุณหนูก้าวโปรดสำรวมกริยา ผู้มีคุณธรรมเคยกล่าวไว้ว่า การตัดสินผิดพลาด ส่วนมากเกิดจากการไต่สวนแต่เท้าเซินอี้เคยใช้ข้อเท็จจริงที่บันทึกล้างมนทินของศาลต้าหลี่เพื่อพิสูจน์ความสำคัญ นี่ยังไม่ยืนยันตัวผู้ตาย จะตัดสินคดีอย่างสาเพร่าเหรอ เซินอี้เหรอนั่นคือนักโทษ ถูกตัดสินประหารทั้งตระกูลไปนานแล้ว เจ้ามองคนไม่ซื่อสัตย์ภักดี เช่นนี้เป็นแบบอย่าง ออกจะเบาปัญญา เกินไปหน่อยกระมัง ชินหวานเป็นสตรีในเรือนห่างไกล ไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลง รู้เพียง บันทึกการล้างมนทิน คือน้ำพักน้ำแรงของไต้เท้าเซินอี้ และเคยเป็นตำราของกรมอาญาที่ส่งเสริมให้ขุนนางศึกษา เดาว่าไต้เท้าก็คงเคยอ่านมาก่อน แล้วอย่างไรเล่า ข้าน้อยทนไม่ได้จริงๆ ที่ต้องเห็นฆาตกร หลอกไต้เท้าที่จิตใจดี เล่นตลกกับกฎหมาย หากไต้เท้าไม่โกรธที่ข้าน้อยล้ำเส้นข้าน้อยยินดีช่วยสืบหาสาเหตุ เพื่อปลอบขวัญ เจ้าทำได้จริงเหรอ คุณหนูก้าวมีฉายาหมอเทวดา ตรวจสอบแค่นี้คงไม่ยาก หากเจ้าเมืองหัวไม่มีวิธีอื่น เหตุใดไม่ให้นางลองดู โรงเก็บศพมีคดีฆาตกรรมอยู่ ให้นางไปลองดูได้ หากนางทำได้จริง ข้าจะให้นางไปสืบคดีเจ้าสาว ผู้ชนสูตรสุยหลินต้าซิงถูกเว่ยอู่หัวหน้าคนงานทำร้ายจนตาย เหตุใดจึงตรวจสอบแค่ภายนอก ไม่ตรวจสอบถึงอวัยวะภายใน ก็สรุปว่าผู้ตายเสียชีวิตเพราะโรค สุยเหอ มีประสบการณ์การทำงานตื้นเขินจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยผ่าศพชันสูตร เจ้าผ่าศพชนสูตรไม่เป็นเหรอ แล้วเป็นผู้ชนสูตรได้อย่างไร ท่านบอกข้าไม่ใช่เหรอ ว่าให้ทำเหมือนท่าน ไม่ต้องเรียนหรอก แต่คำสารภาพระหว่างสู้กันของเว่ยอู ก็สอดคล้องกับผลตรวจสอบ ไม่มีบาดแผลภายนอก ต้องมีโรคที่ปิดบังไว้แน่ ก็ไม่จำเป็นต้องชนสูตรแล้ว หากเสียชีวิตเพราะโรคที่ปิดบังไว้ เช่นนั้นรอยของโรคเล่า ข้าเป็นถึงเจ้าเมือง เจ้ารู้ได้อย่างไร ใต้เท้าไม่จำเป็นต้องรู้ ในเมื่อข้าเสนอจะตรวจสอบ ย่อมต้องรับผิดชอบให้ จะตรวจสอบอย่างไร ข้าจะผ่าศพด้วยตัวเอง อะไร อะ นะ ไรนะ ทำพวกนี้เพื่ออะไรเหรอ ใช้ลูกกลอนสุคนกับน้ำชางจู เพื่อกำจัดกลิ่นศพ ป้องกันพิษจากศพ จุดการทรงเพื่อขจัดมลพิษ
เข้าไป1 เม็ด ผ้าป้องกันมือมีปัญหาเหรอ สิ่งนี้ไม่กันน้ำ ตอนที่ชันสูตร ส่วนใหญ่จะถูกน้ำจากศพกัดกร่อนมือ ตอนชันสูตรห้ามเสียงดังออกไป ไปคนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยไปเสียเหอะจดทุกคำพูดที่ข้าบอก ขอรับ จด ผู้ตายหลินต้าซิง บุรุษเพศ สูงประมาณ5 ฉือ 6 ชุ่น ร่างบวมทั้งตัว มีรอยช้ำเขียวทั่วตัว ผมร่วง ดวงตา2 ข้างปูดโปน อ้าปากเล็กน้อย มีคราบเลือดสีดำติดฟัน มีหนอนในทวารทั้ง 7 น่าจะตายในฤดูร้อน ประมาณ5 วันก่อน จุดที่บาดเจ็บมีรอยเลือดชัดเจน หน้าอกด้านซ้ายมีรอยเลือดสีเขียวคล้ำ ตอนตรวจครั้งแรกไม่ได้บันทึกไว้ จด เหตุใดต้องใช้น้ำล้างศพนั่นด้วย ฝูหลิงรีบมาเร็ว เสียวหวานลงมีดแล้วพวกฉินกล้าผ่าท้องกับศพจริงๆเหรอในท้องเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเอาล่ะข้าไม่ถามแล้วท่านอาเจียนเถอะพี่เจ็ดจงใจใช่หรือไม่ทำไมบังคับพอดีเลยล่ะแม้แต่ผู้ชนสูตรสุยยังอาเจียนขนาดนี้เสียวหวันทำอะไรกันแน่ไม่ต้องดูแล้วอย่าลืมกันไกล หัวใจฉีกขาด เจอสาเหตุการตายแล้วสุยเหอ ออกไปอาเจียนแล้ว ซื่อจืออยู่ตรงนี้มานานแล้วเหรอ อยู่มาตลอด แย่แล้ว เมื่อครู่เขาอย่างเชิงข้าตลอดเลยเหรอ หรือว่าเขาสงสัยข้าแล้ว เหตุใดเมื่อครู่ข้าถึงไปเช็ดเหงื่อให้นางเล่า นางจะเข้าใจผิดหรือไม่ ซื่อจือ เรื่องที่ข้าเชี่ยวชาญการชันสูตรไม่สะดวกให้ผู้อื่นรู้ ขอให้ซื่อจือเก็บเป็นความลับ ได้ คุณหนู เสียวหวาน ก้าวลำบากแล้วนะ
ตรวจสอบชัดเจนแล้ว ผู้ตายหลินต้าซิงถูกของหนักรูปร่างกลมกระแทกหน้าอกข้างซ้าย หัวใจฉีกขาดจึงเสียชีวิตซื่อจือไม่หวั่นเกรงความสกปรกเขียนผลชนสูตรเรียบร้อยเต้เท้าหัวหากส่งคนไปตรวจค้นบ้านเว่ยอู่ตอนนี้ น่าจะหาอาวุธที่ตรงกับรอยตรงหน้าอกเจอ เพียงแต่อาวุธนั้นน่าจะถูกผ้าฝ้ายห่อไว้ ดังนั้นตอนตรวจครั้งแรกจึงไม่มีรอยแผลภายนอกชัดเจน เพิ่งปรากฏให้เห็นหลังจากศพเน่าเปื่อย อ๋อเขาจะให้คนไปตรวจสอบทันที ช้าก่อน อืม หากวันนี้คุณหนูก้าวไม่ยื่นมือมาช่วยเหลือ คนร้ายคงลอยนวลได้อย่างง่ายดายขอให้ทุกท่าน อย่าแพร่งพรายเรื่องการชนสูตรในวันนี้ออกไป เพื่อไม่ให้คุณหนูก้าวถูกคนเขาสาดโคลน ซื่อจือพูดถูก ขอบคุณซื่อจือมาก แค่เรื่องเล็กน้อย ไม่ต้องมากพิธี การผ่าชนสูตรของคุณหนูก้าวครั้งนี้ช่วยกำจัดคนชั่วให้จริงโจข้าไม่รู้จริงๆว่าควรจะขอบคุณเช่นไร หากใต้เท้าอยากขอบคุณข้าจากใจจริง มิสู้กลับไปคัดลอกบันทึกการล้างมลทินของสารต้าหลีสัก10 รอบดีหรือไม่ ข้าน้อยเพียงแค่ล้อเล่นใต้เท้าอย่าคิดจริงจังเลย เรียนรู้ไว้เป็นบทเรียนในภายหน้า ล้อเล่นก็ดีล้อเล่นก็ดี ต่อไปข้าไม่กล้าสะเพร่าเรื่องการตรวจสอบศพอีกแล้วล่ะ พี่เจตเสียววันเก่งถึงเพียงนี้ให้นางเป็นผู้ชนะสูตรคดีเจ้าสาวดีหรือไม่ เจ้าเมืองหัวคิดเห็นอย่างไร แหมคุณหนูก้าวเก่งกาจทั้งรักษาและชนะสูตรเป็นเกียรติของข้าน้อยข้าจะส่งคนไปจับเว่ยอูเดี๋ยวนี้ข้าน้อยขอตัวก่อน ข้าผู้แท้เยียนไม่ผิดหวัง ชินหวานจะไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วข้าล่ะ ข้าทำอะไรได้บ้าง ฮะเจ้าคิดดูว่าข้าทำอะไรได้บ้าง เจ้าคิดอะไรอยู่ คุณหนู ท่านเชื่อใจ รัตทายาทมากเกินไปหรือไม่นะ ข้าไม่ได้เชื่อใจเขา แค่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เขาเป็นหลานชายแท้ๆของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน หากเขารู้ฐานะของท่าน เช่นนั้น ข้าระมัดระวังต่อหน้าเขาเสมอ เขาน่าจะมองพิรุธไม่ออก อีกอย่าง ผู้ชนะสูตรศพที่ดี ใช่ต้องเป็นบุตรสาวตระกูลเซิน เช่นนั้น นี่เป็นเรื่องดีเหรอ ใช่ จากสถานการณ์ของเราตอนนี้ มีคนช่วยมากยิ่งดี ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งดี เจ้าค่ะ ไปเฟิง มาแล้วครับนายท่านมีคำสั่งอะไร หาตำราเซินอี้มาให้ข้า หาตำราพวกนั้นมาทำไมอะ ข้าจะตรวจสอบความจริง จากตำราดีกาที่เขาเขียน ให้รู้ว่าเหตุใดนางถึงเคารพเขาเพียงนี้ ทั้งยังฝักใฝ่เรื่องทันอาญา เขานางนี่คือคุณหนูก้าวเหรอ หรือว่าท่านรู้สึกอะไรกับคุณหนูก้าวอะฮะ ไปเฟิง ขอรับ คืนนี้พระจันทร์งามยิ่ง สนามประลองจวนโห เขานาง40 รอบ ไปเถอะ เดี๋ยวสินายท่าน 50 รอบ ขอรับ ท่านแม่ ท่านกินอีกหน่อยเถอะ แม่สิท่านย่า ท่านกินอีกหน่อยเถิด ส่งโหรมีข่าวบ้างหรือยัง อ๋อ เจ้าเมืองฮั่วกำลังสืบอยู่ ท่านย่า เสียววันบอกว่าตอนนี้ท่านมีคนเหนื่อยล้าคิดมาก มีหรือไม่ ท่านแม่ ท่านวางใจรักษาตัวก่อนเจ้าจะให้ข้าวางใจรักษาตัวได้อย่างไร เรื่องเกี่ยวข้องถึงหลานชายคนโตของตระกูลเว่ตระกูลเว่ทั้งตระกูล หากฝ่าบาททรงตำหนิลงมา ถามหน่อยว่าจวนอันหยางโหของเรา ใครจะรับผิดชอบไว้เจ้าไหวเหรอเจ้าไหวเหรอ ใครจะไหวฮะ ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านย่า ท่านย่า ท่านย่าสิท่านแม่
样，那么亮，那么暖。若已尘埃跌入阴霾，风雪刺我一身洁白。若已深爱，刻入心。